สวัสดีปีใหม่ชาวลอนไดอารี่ปี 2022 นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขสมหวังพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปเด็กสาวสวมชุดนักเรียนม.ปลายสะพายกระเป๋าบนบ่าผมอยากโศกกระเซาะกระเซิงไปตามแรงลมเธอถีบจักรยานกลับจากโรงเรียนในขณะที่ท้องฟ้าเริ่มมืดบรรยากาศสองข้างทางเป็นชนบทเต็มไปด้วยทุ่งนาทั้งสองข้างทางไกลออกไปสุดลูกหูลูกตานานๆทีจึงจะมองเห็นหรือผ่านบ้านเรือนสักหลังหนึ่งเธอปั่นจักรยานผ่านร้านขายของชำที่แม่ค้าเจ้าของร้านกำลังรูดชัตเตอร์หน้าร้านลงมาปิดที่หน้าร้านมีคุณลุงคนหนึ่งในชุดสูททำงานกำลังทำท่าทีว่าจะซื้อของในร้านแต่เจ้าของร้านก็ได้ปฏิเสธว่าร้านปิดแล้วไม่สามารถขายของได้แล้วพร้อมกับชี้ไปที่นาฬิกาที่ข้อมือเด็กสาวมองเห็นตู้ขายน้ำอัตโนมัติที่อยู่ข้างๆร้านขายของชำเธอจึงหยุดรถจักรยานแล้วล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากระโปรงเพื่อควานหาเหรียญแต่เมื่อเธอมองดูเหรียญที่ตัวเองมีอยู่ในมือก็มีอยู่เพียงไม่กี่เหรียญซึ่งไม่เพียงพอกับการซื้อน้ำผลไม้เธอปั่นจักรยานกลับมาที่บ้านเดินผ่านน้องชายตัวเล็กในวัยประถมที่กำลังนั่งวาดรูปอย่างขมักเขม้นอยู่ที่โต๊ะกินข้าวเธอเดินขึ้นไปบนห้องนอนของตัวเองที่อยู่ชั้น2ของบ้านเด็กสาวเดินตรงไปที่กระปุกออมสินหลังจากนั้นก็เปิดจุกที่ปิดกระปุกออมสินออกแล้วเขย่าให้เหรียญร่วงลงมาเมื่อนับดูแล้วก็มีจำนวนราว50 บาทเด็กสาวใช้มือโกยเหรียญทั้งหมดใส่ลงในกระเป๋ากระโปรงแล้วเดินกลับลงมาชั้นล่างตรงไปที่ประตูทางออกเพื่อจะไปซื้อน้ำผลไม้กระป๋องจากตู้ขายน้ำอัตโนมัติที่อยู่หน้าร้านขายของชำพอเธอหันกลับไปมองก็พบว่าคนที่ดึงมือเธอเอาไว้นั้นคือน้องชายวัยประถมของเธอนั่นเองน้องชายทำสีหน้าเป็นกังวลพร้อมกับยื่นรูปวาดให้เธอดูเป็นภาพที่วาดขึ้นด้วยลายเส้นเละเทะแบบเด็กๆในกระดาษใบนั้นเป็นรูปของปีศาจหัวฟูเหมือนสิงโตมีเขี้ยวยาวถึงลูกตาร่างกายเปลือยเปล่าขนยาวรุงรังในมือขวาถือมีดเล่มใหญ่ในมืออีกข้างถือเข็มเย็บกระสอบน้องชายชี้ที่รูปวาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าพยายามมองออกไปที่หน้าต่างและดึงแขนพี่สาวไม่ให้ออกไปข้างนอกเด็กสาวดึงกระดาษแผ่นนั้นออกจากมือน้องชายขยำทิ้งแล้วปาลงบนพื้นอย่างไม่ใยดีเธอสายหน้าเชิงบอกว่านี่มันเรื่องไร้สาระน้องชายพยายามดึงแขนพี่สาวเอาไว้แต่ก็ถูกกระชากมือออกพอเป็นแบบนั้นเลยวิ่งไปขวางพี่สาวที่หน้าประตูทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้แต่พี่สาวก็ผลักออกแล้วเปิดประตูเดินออกไปพร้อมกับทำท่าทางแลบลิ้นปลิ้นตาล้อเลียนขึ้นคล่อมจักรยานแล้วปั่นออกไปในตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วพระจันทร์เสี้ยวบนท้องฟ้าส่องแสงสว่างลงมาเพียงเลือนรางเด็กสาวปั่นผ่านทุ่งนาและบ้านแต่ละหลังที่ปิดไฟมืดมีเพียงแสงไฟส่องทางแต่ละต้นที่อยู่ห่างกันที่พอจะให้แสงสว่างได้ในเวลานี้เธอใช้เวลาเพียงไม่นาน
ก็ปั่นมาถึงหน้าร้านขายของชำที่มีตู้กดน้ำอัตโนมัติเด็กสาวจอดจักรยานที่หน้าร้านแล้วตรงไปยังตู้กดน้ำดื่มแสงไฟหน้าตู้สว่างเจิดจ้าเธอมองเห็นคุณลุงในชุดสูทกำลังก้มคลานอยู่บนพื้นพร้อมกับส่งเสียงอูอี้ฟังไม่ได้สับชะโงกหน้ามองไปทางซ้ายมองไปทางขวาเธอคิดว่าคุณลุงคนนั้นกำลังก้มหาเหรียญที่ทำตกเธอเลยขยับตัวเข้าไปนั่งยองๆอยู่ไกลๆเพราะคิดว่าจะได้ช่วยหาเหรียญที่คุณลุงทำหล่นหายในตอนนี้เองเธอได้สังเกตเห็นว่าคุณลุงคนนั้นไม่ได้กำลังคลานแต่เขาไม่มีมือและเท้ามือทั้งสองข้างถูกตัดถึงตรงส่วนข้อศอกส่วนเท้าทั้งสองข้างถูกตัดจนถึงหัวเข่ารอยแผลที่ถูกตัดถูกเย็บปิดอย่างดีด้วยเส้นเชือกกระสอบคุณลุงคนนั้นกำลังพยายามคลานหนีอะไรบางอย่างเด็กสาวมองไปที่ใบหน้าของคุณลุงและพบว่าลูกตาทั้งสองข้างกลวงโบเหมือนกับถูกควักออกไปแล้วส่วนที่ปากก็ถูกเชือกกระสอบเย็บเอาไว้จนทำได้เพียงแค่ส่งเสียงร้องอูอีที่คอของคุณลุงมีเชือกถูกเป็นปมคล้องเอาไว้ราวกับปลอกคอของสัตว์เลี้ยงเด็กสาวมองไล่ไปตามเส้นเชือกมันยาวไปถึงด้านหลังของตู้กดน้ำในขณะที่เธอกำลังตัวแข็งทื่อกับสภาพของคุณลุงที่เห็นเส้นเชือกที่คล้องคอคุณลุงก็ได้สั่นไหวและถูกดึงสูงขึ้นเรื่อยๆเธอมองตามเส้นเชือกแล้วพบว่าเชือกเส้นนั้นอยู่ในมือของปีศาจรักเลื้อยป่าขนยาวรุงรังไปทั้งตัวของมันสูงเกือบ3 เมตรได้ในมือข้างขวาถือมีดเล่มใหญ่ในมือข้างซ้ายมีเข็มเย็บกระสอบในตาของมันแดงกำ่ำเขี้ยวที่โค้งงอของมันกำลังเคี้ยวท่อนขาอยู่ในป่าเด็กสาวหายใจเฮือกพยายามรวบรวมสติลุกขึ้นวิ่งหนีแต่เธอก็ถูกดึงกระชากจนหงายหลังก็จบไปแล้วนะครับเรื่องนี้เราได้ลองเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอเป็นแบบใหม่ให้รู้สึกลุ้นระทึกกับบรรยากาศมากขึ้นถ้าชอบให้เรานำเสนอในรูปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ